ท้จริงแล้วจิตวิญญาณของคุณมีพลังอำนาจกว่าที่คุณคิดนี่คือคำนิยามสิ่งที่ปรัชญาพุทธได้ส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังครับใน The Philosophy เอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงปรัชญาพุทธกันเป็นอีกเอพิโซดหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับทุกท่านมากครับทำไมความคิดและจิตวิญญาณคือขุมพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราทำไมในหลายๆปรัชญามักจะให้เราเข้าถึงโลกภายในของตัวเองก่อนที่จะไปแสวงหาโลกภายนอกในพาร์ทนี้แหละครับเราจะได้คำตอบนี้กันในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเข้าถึงแก่นแท้แห่งชีวิตและปรัชญาสู่ความสงบผ่านปรัชญาพุทธครับตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระคือต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองก็ทำมาหลายปรัชญามากนะครับคุณผู้ฟังที่ติดตาม The Philosophy มาตั้งแต่แรกๆมีทั้งปรัชญาสโตอิกปรัชญาเต๋าปรัชญาชิสุปรัชญาวบิสบิคินซึงิก็ทำไปแล้วแต่ผมเองก็ยังไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของปรัชญาพุทธครับก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนคำว่าปรัชญานะครับกับศาสนาไม่เหมือนกันนะครับปรัชญาคือสับเซตของศาสนาปรัชญาคือคำสอนและเป็นคำสอนที่เราจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตเสน่ห์ของปรัชญาคือเป็นวิถีทางที่คนคนหนึ่งจะเอาไปใช้ครับเพราะรูปแบบการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งมันแตกต่างกันมากบางท่านอาจจะเชื่อในสิ่งนั้นบางท่านอาจจะเชื่อในสิ่งนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับในฐานะมนุษย์ที่มีสติปัญญาเราถูกสร้างมาให้เคารพความเชื่อซึ่งกันและกันผมว่านี่เป็นเสน่ห์ของการเรียนรู้ปรัชญามากเลยและในเรื่องของปรัชญาพุทธครับคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ที่ฟังผมอยู่ก็เป็นคนไทยใช่ไหมครับในตอนที่เราอยู่ในระบบการศึกษาเราก็ได้เรียนเรื่องของพุทธศาสนามาเยอะกันใช่ไหมครับแต่หลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เรียนไปเนี่ยมันเข้าใจยากมากเลยหรือรู้สึกว่ามันเข้าไม่ค่อยถึงคือผมต้องยอมรับตามตรงว่าในตอนเด็กๆที่ผมได้เรียนรู้เรื่องของปรัชญาพุทธนะครับส่วนใหญ่ภาษาจะเข้าใจยากแล้วก็งงว่าหากจะต้องเอาไปปรับใช้กับชีวิตจริงทำไมมันดูยากมากเลยในพาร์ทนี้แหละครับผมจะเอาปรัชญาที่เรารู้กันมาตั้งแต่เด็กๆมาถ่ายทอดให้เข้าใจง่ายที่สุดหากเอาสิ่งที่เขาเรียกว่าศาสดาท่านนี้นะครับพระพุทธเจ้าหรือในภาษาต่างประเทศเรียกว่าบุตดาได้ฝากเอาไว้ให้กับโลกใบนี้เราต้องรู้อะไรบ้างซึ่งหากพูดถึงทุกปรัชญาที่ผมได้ถ่ายทอดมาผมชอบปรัชญานี้มากที่สุดครับและเช่นเคยครับตามแบบฉบับของ The Philosophy ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังยังจำได้ไหมว่าในตอนแรกที่ผมกล่าวเอาไว้ว่าจิตวิญญาณของคุณมีพลังอำนาจกว่าที่คุณคิดผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกาลครั้งหนึ่งครับในอารามแห่งหนึ่งมีพระหลายรูปมาอยู่รวมกันเพื่อที่จะปฏิบัติตนให้เข้าถึงจุดสูงสุดของจิตวิญญาณซึ่งในอารามแห่งนั้นครับก็มีพระอาจารย์ซึ่งเปรียบเสมือนเจ้าอาวาสเลยกับคนอื่นๆที่เป็นพระเป็นเณรเป็นคนที่มาเรียนรู้แล้วในตอนนั้นครับมีพระรูปหนึ่งซึ่งต้องการที่จะเข้าถึงจุดสูงสุดของจิตวิญญาณเจอปัญหาหนึ่งเลยเข้าไปถามพระอาจารย์พระรูปนั้นถามว่าพระอาจารย์ตัวผมเองอยู่ในอารามแห่งนี้ต้องการที่จะเข้าถึงจุดสูงสุดของจิตวิญญาณแต่ท่านอาจารย์ครับในวัดแห่งนี้พระกลุ่มหนึ่งก็พูดคุยแต่เรื่องท็อกซิกพระกลุ่มหนึ่งก็พูดคุยแต่เรื่องการเมืองกฎหมายพระอีกรูปหนึ่งก็ซุบซิบนินทาซึ่งกันและกันกลุ่มพระรูปนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากอยู่ในที่แห่งนี้เลยผมขอไปอีกวัดหนึ่งที่มันเงียบสงบได้ไหมพระอาจารย์มีสถานที่แห่งไหนที่จะพอให้ผมได้ปฏิบัติธรรมด้วยความเงียบสงบบ้างพระอาจารย์รูปนั้นก็ฟังแล้วก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับสักพักหนึ่งก็ถามว่าอ๋อท่านกำลังปฏิบัติธรรมแล้วรอบๆข้างมีแต่คนพูดจาไม่ดีมีแต่คนที่มาท็อกซิกใส่ท่านใช่ไหมเราเข้าใจดีถ้าอย่างนั้นท่านต้องการที่จะไปในที่ที่สงบกว่านี้ใช่หรือไม่พระที่เป็นนักเรียนก็ตอบกลับว่าใช่ครับผมอยากจะไปอยู่ในที่ที่สงบพระอาจารย์ก็เลยลองถามแบบนี้ต่อท่านแน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าถ้าท่านไปอยู่ในที่ที่สงบแล้วท่านจะมีจิตใจที่สงบตามไปด้วยพระรูปนั้นก็ตอบครับใช่ครับผมเชื่อแบบนั้นเลยถ้าผมไปอยู่ในสถานที่ที่เงียบสงบมีพระที่ต้องการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงผมจะต้องเข้าถึงจุดสูงสุดของวิญญาณได้แน่ๆพระอาจารย์ก็เลยตอบกลับแบบนี้ครับโอเคเราจะให้ท่านไปอยู่ในที่ที่สงบท่านจะไปอีกอารามหนึ่งก็ได้แต่ก่อนที่ท่านจะไปเราร้องขอให้ท่านทำอย่างหนึ่งสิพระที่เป็นนักเรียนก็ตอบเลยครับได้ครับท่านอาจารย์ข้าพร้อมที่จะทำตามสิ่งที่ท่านบอก
พระอาจารย์ครับก็เลยหยิบใบไม้มาใบหนึ่งแล้วก็เทน้ำในแก้วลงใบไม้นั้นประมาณ2-3หยดแล้วก็ยื่นให้กับพระที่เป็นนักเรียนพระอาจารย์ก็บอกกับนักเรียนครับท่านเห็นใบไม้ใบนี้ไหมมีหยดน้ำอยู่บนใบไม้ใบนี้เราขอให้ท่านเดินรอบอารามแห่งนี้ในขณะที่ตัวท่านจับใบไม้ใบนี้ไว้อย่าให้น้ำบนใบไม้ตกลงพื้นแม้แต่หยดเดียวและระหว่างนั้นขอให้ท่านเดินไปรอบอารามแห่งนี้ครบ1 รอบพระที่เป็นนักเรียนก็บอกไปเลยครับได้ครับผมจะทำตามที่พระอาจารย์บอกพระที่เป็นนักเรียนครับก็หยิบใบไม้แล้วก็จ้องน้ำบนใบไม้เลยครับแล้วก็เดินรอบอารามเดินอยู่ประมาณสักพักหนึ่งครับแล้วก็วนกลับมาที่พระอาจารย์รูปเดิมทีนี้พระอาจารย์เห็นอืมน้ำไม่หยดลงออกจากใบไม้แม้แต่หยดเดียวท่านทำได้ดีมากเลยทีนี้เราขอถามอะไรท่านหน่อยสิพระที่เป็นนักเรียนก็บอกครับได้ครับพระอาจารย์พระอาจารย์ถามว่าในระหว่างที่ท่านกำลังเดินรอบอารามแห่งนี้อยู่ท่านเห็นหรือเปล่าว่าพระรูปอื่นๆเขาก็นั่งอยู่รอบอารามพวกเขาก็พูดคุยเรื่องการเมืองกันเหมือนเดิมพวกเขาก็พูดจาท็อกซิกบางรูปก็พูดจาซุบซิบนินทากันเองแต่ท่านในระหว่างที่ท่านเดินอยู่เนี่ยท่านได้ยินเสียงเหล่านั้นหรือเปล่าพระที่เป็นนักเรียนก็ตอบกลับไปครับตัวผมไม่ได้ยินเสียงเหล่านั้นเลยครับเพราะผมโฟกัสแต่ใบไม้ใบนี้อยู่พระอาจารย์ก็เลยตอบกลับไปแบบนี้เลยเห็นไหมท่านแท้จริงแล้วสิ่งที่มันกวนใจท่านจริงๆไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกเลยแต่เป็นจิตวิญญาณของท่านต่างหากในระหว่างที่ท่านเดินรอบอารามตัวของท่านจดจ่ออยู่ที่หยดน้ำบนใบไม้นั้นทำให้ท่านไม่ได้วอกแวกทำให้ท่านไม่ได้สนใจเสียงที่มันเป็นเสียงรบกวนอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละคือหนทางที่ท่านจะบรรลุธรรมเราขอถามท่านอีกครั้งท่านจะยังอยากไปอยู่ในที่ที่เงียบสงบอีกไหมหรือท่านจะทำให้จิตใจของท่านเป็นที่ที่สงบแทนพระที่เป็นนักเรียนครับตรัสรู้เลยครับก็เลยรู้เลยว่าอ๋อแท้จริงแล้วความวอกแวกการถูกรบกวนมันไม่ได้มาจากโลกภายนอกมันมาจากจิตใจของเขานั่นเองผมว่านี่เป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากครับตอนที่ผมได้ฟังผมรู้สึกว่าแท้จริงแล้วความรู้สึกที่มันวอกแวกความรู้สึกที่ทำให้เราไม่พอใจบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะโลกภายนอกครับมาจากเราเองเนี่ยแหละครับอันนี้เป็นเรื่องราวหนึ่งที่ตัวพระพุทธเจ้านะครับศาสดาได้สอนให้กับลูกศิษย์ของเขาและหลังจากนี้ครับผมจะให้คุณผู้ฟังมาเข้าถึงปรัชญากันหากต้องพูดถึงปรัชญาพุทธมีอะไรที่พระพุทธเจ้าได้ฝากเอาไว้ให้กับโลกใบนี้บ้างผมจะสรุปออกมาเป็นทั้งโค้ดภาษาอังกฤษแล้วก็ประโยคภาษาไทยให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายที่สุดนะครับปรัชญาข้อที่ 1 when you like flower you just pluck it but when you love flower you water it daily หากคุณปรารถนาที่จะครอบครองดอกไม้คุณจะเด็ดมันออกมาแต่ถ้าคุณปรารถนาที่จะรักและชื่นชมดอกไม้คุณจะรดน้ำทนุถนอมมันวันต่อวันนี่คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าเคยได้ตรัสเอาไว้ครับท่านบอกเอาไว้แบบนี้ไม่ว่าคุณจะชอบหรือหลงไหลในเรื่องอะไรก็ตามโปรดอย่ายึดติดอย่าได้ปรารถนาที่จะครอบครองเพราะเหมือนประโยคดังที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้หากคุณอยากครอบครองอะไรก็เท่ากับว่าคุณเอาตัวเองไปยึดติดกับสิ่งนั้นเมื่อคุณอยากครอบครองมากขึ้นเชื่อเถอะครับต่อให้คุณได้มันมาคุณก็จะไม่รู้จักพอเช่นอะไรเงินครับชื่อเสียงอำนาจฐานะตำแหน่งหรืออะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลายคนต่างก็อยากจะครอบครองผมเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้แต่เมื่อเราเอาใจของเราไปผูกติดกับสิ่งเหล่านั้นคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าถ้าคุณได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้นแล้วคุณจะมีความสุขไปทั้งชีวิตแน่นอนหลายท่านก็อาจจะตอบว่าไม่ใช่ไหมครับในปรัชญาพุทธจึงได้สอนเอาไว้ว่าจงชื่นชมแต่อย่าปรารถนาที่จะครอบครองในปรัชญาพุทธได้สอนเอาไว้แบบนี้ครับชื่นชมมีความสุขดื่มด่ำระหว่างการเดินทางและการใช้ชีวิตแต่อย่าได้ปรารถนาที่จะยึดติดกับสิ่งใดๆอย่าได้ครอบครองนั่นเองผมว่าข้อแรกเป็นข้อที่ลึกซึ้งครับเมื่อใดที่ยึดติดเมื่อนั้นเรากำลังเอาความสุขไปผูกกับสิ่งที่มันไม่ยั่งยืนนั่นเองต่อไปเป็นปรัชญาข้อที่2ครับ Three things cannot be hidden First is the sun the moon is second and the third is the truth 3 สิ่งในโลกนี้ที่ไม่สามารถถูกซ่อนเอาไว้ได้ 1. ดวงอาทิตย์ 2. ดวงจันทร์และ 3. ครับความจริงครับคือต้องยอมรับว่าปรัชญาพุทธนะครับสิ่งที่เขาต้องการและเข้าถึงมากที่สุดคือความจริงครับ
ความจริงในที่นี้คืออะไรคือสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องสมมุติยกตัวอย่างเช่นทำไมเราถึงต้องเข้าถึงจุดสูงสุดของวิญญาณเพราะนั่นคือความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่เรามีส่วนความสุขในโลกภายนอกเช่นเงินชื่อเสียงอำนาจสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมาครับคุณผู้ฟังเห็นเงินที่เป็นกระดาษไหมครับคุณเชื่อว่ามันมีค่าครับแต่จริงๆมันเป็นเพียงแค่กระดาษมนุษย์แค่สมมุติขึ้นมาดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่น่าตั้งคำถามว่าแล้วความจริงของโลกนี้คืออะไรตำแหน่งที่เรามีมันดูดีเพราะสังคมให้การยอมรับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีใครให้การยอมรับตำแหน่งที่เราครอบครองเอาไว้อยู่จะยังมีความหมายอยู่หรือไม่โอ้โหผมว่าอันนี้แหละครับน่าค้นหาในปรัชญาพุทธจึงสอนเอาไว้ว่าจงแสวงหาความจริงให้มากกว่าอคติและความเชื่อที่ไร้เหตุและผลธรรมชาติของโลกจะเป็นสิ่งที่สะท้อนความจริงเสมอมันจึงเป็นเหตุผลแบบนี้ครับทำไมทุกปรัชญาที่ต้องการเข้าถึงความสงบมักจะให้ผู้เรียนไปอยู่กับธรรมชาติเพราะนั่นคือความจริงครับส่วนสิ่งที่เหลือที่เราเจอกันในชีวิตประจำวันบางทีมันอาจจะเป็นความเชื่อเป็นอคติหรือเป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาก็ได้ผมสรุปออกมาได้แบบนี้ครับลองดูกันว่าในทุกวันนี้มนุษย์มีความเชื่ออะไรบ้างบางทีบางความเชื่อมันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรามโนขึ้นมาเองทั้งที่คนที่ก่อร่างแนวคิดหรือปรัชญานั้นขึ้นมาอาจจะไม่ได้บอกเลยว่าเราจะต้องเชื่ออะไรแบบนี้ดังนั้นเวลาเจอความเชื่อหรือเหตุการณ์อะไรลองเป็นผู้ตั้งคำถามอย่าลงเชื่อในสิ่งที่ดูไร้เหตุและผลโดยเด็ดขาดหากจะเชื่อสิ่งใดหาความรู้ลองพินิจพิเคราะห์ด้วย common sense หรือสามัญสำนึกของตัวเองเสียก่อนต่อไปเป็นปรัชญาข้อที่3ครับ peace come from within don't seek it without ความสงบล้วนถูกสร้างจากภายในและเราจะไปหาเจอจากโลกภายนอกได้อย่างไรนี่เป็นอีกประโยคนึงที่ปรัชญาพุทธครับให้ความสำคัญมากหากพูดถึงการกลับเข้ามาในโลกภายในของตัวเองจริงๆในแต่ละวันเราแทบจะไม่ค่อยได้ทำกันแบบนั้นด้วยซ้ำเรามักจะแสวงหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกภายนอกมากกว่าโลกภายในมันจึงกลายเป็นปัญหาในทันทีเมื่อเราเอาความสุขไปผูกกับโลกภายนอกครับในปรัชญาพุทธครับได้สอนเอาไว้แบบนี้เลยครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากโลกภายในเริ่มต้นหวนกลับเข้าไปในที่แห่งนั้นก่อนที่ท่านจะตอบสนองกับโลกภายนอกเหตุผลที่การกลับเข้ามาในโลกภายในมันยากเพราะคุณมองไม่เห็นคุณจับต้องไม่ได้คุณรู้สึกได้แค่อย่างเดียวครับเท่านั้นเลยมันเลยยากนั่นเองแต่ต่อให้บอกว่ายากแต่จริงๆมันทำได้ครับลองหวนกลับเข้ามาในโลกภายในของตัวเองก่อนและเมื่อนั้นคุณจะรู้เองว่าจะตอบสนองกับโลกภายนอกอย่างไรไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบตอบสนองเลยขอแค่หวนกลับมาหาตัวเองปรัชญาข้อที่4 There is no path to happiness happiness is the path ไม่มีการเดินทางไปสู่ความสุขเพราะความสุขมันอยู่กับการเดินทางและการเติบโตข้อนี้ตรงตัวครับในปรัชญาพุทธได้สอนเอาไว้แบบนี้ครับเมื่อไรที่คุณคิดว่าปลายทางจะเป็นความสุขคุณกำลังหลงทางอยู่โดยไม่รู้ตัวเพราะความสุขมันอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่ระหว่างการเติบโตยกตัวอย่างเช่นหากคุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจะไม่มีความสุขเลยทีนี้เขาจะถามกลับครับแล้วคุณเชื่อจริงๆหรือเปล่าว่าถ้าคุณประสบความสำเร็จถึงจุดนั้นแล้วคุณจะมีความสุขไปทั้งชีวิตคุณเชื่อแบบนั้นจริงๆหรือไม่แต่อย่าลืมนะครับว่าในโลกนี้มีคนหลายคนที่ตั้งเป้าไว้ว่าเมื่อประสบความสำเร็จสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วจะมีความสุขแต่เมื่อเขาไปถึงจุดนั้นเขากลับเพิ่งมารู้ตัวว่าเขาไม่มีความสุขเขากำลังเดินไปผิดทางผมว่านี่เป็นเรื่องตลกร้ายในการมีชีวิตเลยก็ได้ครับจึงเป็นเหตุผลที่ปรัชญาพุทธจะยึดมั่นในสิ่งนี้ระหว่างการเดินทางในช่วงเวลาที่คุณได้เติบโตในตอนที่ทุกท่านฟังพอดแคสต์นี้อยู่เมื่อฟังจบท่านเก่งขึ้นท่านเข้าใจชีวิตมากขึ้นนั่นแหละครับความสุขมันซ่อนอยู่ในช่วงเวลานั้นมันเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบหวือหวาแต่นั่นคือเหตุผลของการเติบโตนั่นเองความสุขอยู่ระหว่างการเดินทางครับปรัชญาข้อที่5 A wild beast may wound your body but evil friend will wound your mind ปีศาจหรือสัตว์ร้ายจะทำร้ายร่างกายของท่านแต่มิตรสหายที่ไม่จริงใจจะเป็นปีศาจที่กัดกินโลกภายในของท่านกัดกินจิตใจนั่นเองคือต้องยอมรับว่ามันจะมีประโยคนึงของคนไทยก็คือคบคนผ่านไปหาผิดคบบัณฑิตพาไปหาผลใช่ไหมครับซึ่งปรัชญาพุทธก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เช่นกันจงรายล้อมไปกับคนที่พาคุณได้ดีอย่าคบคนพาลอย่าคบคนที่ใช้ชีวิตแบบไร้สาระเพราะคุณจะกลายเป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นด้วยนั่นเองหากพูดถึงในแง่มุมงานวิจัยของวิทยาศาสตร์นะครับเรา
ทุกคนให้การยอมรับกันแล้วว่าเรื่องของความสัมพันธ์มันมีผลกับความสุขและความทุกข์ของมนุษย์เมื่อใดก็ตามที่คุณรายล้อมตัวเองไปด้วยคนแบบไหนอีกหน่อยคุณก็จะมีนิสัยคล้ายคลึงกับพวกเขามันจึงเป็นประโยคคลาสสิกครับลองดูว่าคน5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดเป็นใครนั่นแหละคือตัวคุณเท่านั้นเลยครับเพราะตามหัวข้อนี้เลยครับสัตว์ป่าหรือสัตว์ร้ายอย่างมากก็ทำร้ายร่างกายคุณได้เท่านั้นแต่มิตรที่ไม่จริงใจมิตรที่ประจบสอพลอมิตรที่ต้องการเอาผลประโยชน์จากคุณเขาไม่ได้ทำร้ายแค่ร่างกายคุณเขาทำร้ายไปถึงจิตวิญญาณคุณด้วยต่อไปเป็นปรัชญาข้อที่6ครับ you won't be punished by for your anger but you will be punished by your anger ท่านไม่ได้ถูกลงทันเพราะโทสะแต่ท่านถูกลงทันเพราะการกระทำด้วยโทสะต่างหากนั่นคือสิ่งที่ต้องระวังให้ดีหากพูดง่ายๆเลยก็คือปัญหาในชีวิตปัญหาจริงๆไม่ได้อยู่ที่ปัญหาครับแต่มันอยู่ที่วิธีการตอบสนองต่อปัญหาของเราฉะนั้นในปรัชญาพุทธครับให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เช่นกันเมื่อใดที่คุณตอบสนองต่อเหตุการณ์ในชีวิตด้วยโทสะตัวเหตุการณ์ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับตัวเราเองเนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหาฉะนั้นก่อนจะตอบสนองสิ่งใดขอให้พึงระลึกว่าเมื่อคุณโกรธความโกรธไม่ใช่ปัญหาแต่วิธีที่คุณรับมือกับมันต่างหากจะเป็นปัญหาคำถามก็คือแล้วเราจะต้องรับมือกับความโกรธอย่างไรมันจะย้อนกลับไปในประโยคก่อนหน้านี้ครับ peace come from within don't seek it without ความสงบมันอยู่ในโลกภายในฉะนั้นตัวท่านก็ต้องกลับมาในโลกภายในก่อนหากคุณโกรธก็แค่ยอมรับว่าตัวเองโกรธอย่าได้เอาไปลงกับคนอื่นอย่าเพิ่งเอาโทสะไปตอบสนองต่อปัญหาเพราะหลังจากนั้นปัญหาที่ว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่แก้ได้ยากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองต่อไปผมจะพูดถึงปรัชญาข้อที่7ครับข้อนี้ผมชอบ We are shaped by our thoughts we become what we think when the mind is pure joy follow like a shadow that never leaves เราต่างถูกหล่อหลอมจากความคิดเมื่อความคิดได้รับการฝึกฝนมาดีความพึงพอใจก็จะอยู่กับท่านดังเงาตามตัวหากคุณผู้ฟังเรียนรู้กับปรัชญาพุทธนะครับรวมถึงปรัชญาฝั่งตะวันออกหรือตะวันตกสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำเหมือนกันก็คือพยายามทำสมาธิใช่ครับผมรู้ว่ามันยากครับตัวผมเองนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงต่อวันนะครับและกล้าบอกเลยว่านี่แหละคือกิจวัตรที่ยากพอๆกับการตื่นไปวิ่งเลยต้องบอกแบบนี้ครับการออกกำลังกายคือการฝึกร่างกายใช่ไหมครับแต่การทำสมาธิคือการฝึกจิตใจครับแล้วมันฝึกยากมากด้วยพอคุณออกร่างกายเสร็จคุณเหงื่อออกคุณรู้สึกว่าคุณแข็งแรงขึ้นแต่พอทำสมาธิคุณแทบจะไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเมื่อทำในช่วงวัน2 วันแรกแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เจอก็คือผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนเด็กๆกลัวการนั่งสมาธิครับแต่เมื่อโตขึ้นฝึกทำไปเรื่อยๆมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อทำได้เกิน3 เดือนขึ้นไปคุณจะสงบมากขึ้นคุณจะกลายเป็นคนที่ตอบสนองต่อเหตุการณ์ชีวิตด้วยเหตุและผลมากกว่าอารมณ์โทสะแบบผิวเผินผมว่านี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยฉะนั้นครับตัวเราถูกหล่อหลอมด้วยความคิดถ้าเราไม่ฝึกความคิดแล้วเราจะใช้ชีวิตให้ดีได้อย่างไรวิธีฝึกความคิดผมเชื่อว่าหลายท่านก็รู้ครับต้องนั่งสมาธิต้องเรียนรู้เพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองในตอนนี้ซึ่งทุกท่านก็กำลังทำอยู่เลยนี่แหละครับคือการฝึกฝนความคิดและเพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองและเชื่อนะครับเมื่อคุณทำได้นานมากพอทำได้อย่างสม่ำเสมอมากพอมันจะกลายเป็นรางวัลที่มีมูลค่าจนตีราคาไม่ได้เลยต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อที่8ครับเป็นเรื่องของความเชื่อครับคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อไว้แบบนี้ครับ Believe nothing no matter where you read it or who said it no matter if I have said it unless it agrees with your reason and your common sense อย่าเชื่อในสิ่งใดไม่สำคัญว่าท่านจะได้อ่านหรือได้ยินมาจากที่ไหนอย่าเชื่อเพียงเพราะตัวเราเป็นคนพูดจนกว่าท่านจะค้นพบเหตุและผลที่จะเข้าใจด้วยตัวเองมันจะมีคำหนึ่งในภาษาสากลคือ critical thinking ครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งใดขอให้คิดหาเหตุและผลด้วยตัวเองเสียก่อนแม้แต่ผู้สร้างปรัชญานี้ครับก็ยังบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งใดหากยังไม่รู้เหตุและผลให้ดีขอให้เชื่อมันด้วยสามัญสำนึกขอให้มีการวิพากษ์วิจารณ์หรือ critical thinking นะครับพูดง่ายๆและแน่นอนครับอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะว่าตัวผมหรือปรัชญานี้ได้กล่าวออกมาขอให้ลองคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองก่อนหากคุณผู้ฟังได้ยินสิ่งใดมาแล้วพอลองเอามา critical thinking หรือมาคิดวิเคราะห์ก่อนว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็มีมูลเหตุความจริงอยู่ก็ขอให้เชื่อตามนั้นครับหากคุณรู้สึกว่าสามัญสำนึกของคุณเห็นว่ามันมีเหตุผลแต่ถ้าสิ่งใดก็ตามที่คุณเห็นแล้วว่า
ผู้คนเชื่อในสิ่งนี้ก็จริงแต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเหตุและผลมันคืออะไรมันดูไม่สมเหตุสมผลกับกฎของธรรมชาติเลยก็ไม่ต้องเชื่อครับอย่าเพิ่งเชื่อเท่านั้นเลยครับ believe nothing อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งใดหากคุณยังไม่เห็นเหตุและผลมากพอข้อที่9ครับ you only lose what you cling to คุณจะสูญเสียเพียงแค่สิ่งที่คุณยึดติดไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเมื่อใดที่คุณยึดติดกับสิ่งต่างๆความสัมพันธ์ทรัพย์สินชื่อเสียงของคุณก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณจะสูญเสียแต่ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดกับมันต่อให้คุณจะสูญเสียอีกหน่อยคุณก็จะย้อนกลับมาโฟกัสกับการมีชีวิตอยู่เพราะคุณไม่ได้ยึดติดตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนี่คือปรัชญาข้อที่9ครับต่อไปผมจะพูดถึงปรัชญาข้อที่10ครับเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิ meditate do not delay do not procrastinate it จงทำสมาธิอย่าได้ผัดผ่อนเพราะนั่นคือทางเดียวที่ท่านจะได้สัมผัสกับจิตวิญญาณและจักรวาลนั่นคือทางเดียวผมอยากให้ทุกท่านลองคิดตามแบบนี้ครับการทำสมาธินะครับมันคือหนทางเดียวที่คุณจะรู้ว่าคุณเป็นใครและมันเป็นหนทางเดียวที่คุณจะได้รู้ว่าโลกนี้ทำงานอย่างไรคือจักรวาลนั่นเองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากครับในปรัชญาพุทธก็จึงบอกเลยว่าทำสมาธิอย่าผัดผ่อนนั่นคือทางเดียวที่คุณจะได้ฝึกฝนโลกภายในของตัวเองเมื่อใดก็ตามที่คุณผัดผ่อนก็ไม่ต่างจากการที่คุณปล่อยให้จิตวิญญาณของคุณเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆรวมไปถึงความคิดด้วยนั่นเองข้อที่11ครับ even death isn't to be feared if you has lived wisely หากท่านใช้ชีวิตด้วยปัญญาความตายก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังขาแต่อย่างใดตรงตัวครับความตายไม่ได้น่ากลัวเลยคือต้องยอมรับว่าในปรัชญาพุทธนะครับจะทิ้งท้ายไว้ว่าจงระลึกถึงความตายเสมอหรือแม้แต่ปรัชญาฝั่งตะวันตกก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ Memento Mori จงพึงระลึกไว้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ตัวท่านจะตายดังนั้นอย่าใช้ชีวิตราวกับว่าท่านจะมีชีวิตเป็นอมตะหากท่านมีชีวิตเป็นอมตะเชื่อเถิดชีวิตจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยทุกปรัชญาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับในปรัชญาพุทธก็ได้บอกเอาไว้เลยว่าหากทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วคุณจะไม่กลัวตายเพราะคุณรู้แล้วว่าการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเป็นอย่างไรนั่นเองต่อไปเป็นปรัชญาข้อสุดท้ายแล้วครับ There is nothing more dreadful than the habits of doubt. Doubt is a poison. ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าความหวาดระแวงและความกังขามันทำลายความสัมพันธ์ทั้งกับผู้อื่นและกับตัวท่านเองในปรัชญาพุทธครับกล่าวเอาไว้ว่าสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือความลังเลสงสัยและความหวาดระแวงมันน่ากลัวมากหากคุณหวาดระแวงในตัวเองคุณจะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจคุณจะไม่เคารพการกระทำของตัวเองหากคุณหวาดระแวงผู้อื่นคุณจะไม่มีทางมีมิตรภาพที่จริงใจคุณจะหวาดระแวงคนรอบตัวและที่สำคัญคือคุณจะไม่มีความสุขในการมีชีวิตเลยนี่คือความน่ากลัวของสิ่งที่เรียกว่าการหวาดระแวงครับ doubt นั่นเองดังนั้นแล้วไม่มีเหตุผลที่คุณจะลังเลสงสัยในตัวเองหากจะทำสิ่งใดขอให้ทำให้เต็มที่หากจะคบหาใครก็ขอให้คบหาด้วยความจริงใจหากอีกฝ่ายเป็นคนไม่จริงใจคุณก็แค่เดินออกมาไม่ได้มีอะไรยากไปกว่านั้นเลยอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจทำอย่างไรเท่านั้นเลยครับอย่าลังเลสงสัยและหวาดระแวงในการมีชีวิตนั่นเองนี่เป็นปรัชญาทั้ง12ข้อที่ผมนำมาสรุปแล้วก็ได้เขียนลงไปในไดอารี่นะครับผมได้เอามาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังหากต้องการเอาปรัชญาพุทธมาปรับใช้ในชีวิตให้เข้าใจและเรียบง่ายมากที่สุด12ข้อนี้คือสิ่งที่ผมคัดเลือกมาให้และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าคลิปนี้ทำให้คุณเติบโตขึ้นเก่งขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้นคุณผู้ฟังสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ The Library ได้นะครับและแน่นอนครับเราจะเพิ่มความรู้ใหม่ๆให้กับทุกท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะการเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระอิทธิพลของความรู้คือสิ่งที่เราเชื่อมั่นครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ